จะไปน้ำตกบ่อทรายนะครับทริปก่อนสงกรานต์น่าจะ4-5 คันCBR 1,000ไว้รุ่นเท่าเดิมนี่ไงฮะCBR 1,000หาดูยากนะเนี่ยจะเอาอย่างนี้เลย CBR 1,000อันนี้ก็ CBR 1,000โอ้650ตัวใหม่เลยปลาทูเปลี่ยนท่อแล้วโอ้นึกว่าท่อเดิมตกใจหมด โอ้โหเฮียเพื่ออะไรเนี่ยควันดำปีเลี้ยวไหนเลี้ยวนี่หรือเปล่าเนี่ยใช่ไงวะไม่เคยมาเลยนี่ใช่หรือเปล่าตายกันเลยมาแล้วเมมเต็มซะแล้วโทรศัพท์ตัวโอ้โหโอ้โหเต็มกล้องเลยหนูเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นนะมีมือกล้องดักถ่ายด้วยเหรออันนี้ปะโอ้ฟอร์ซ่าอันนี้สวยจังลายหมวกกันน็อกเนี่ยลายโอ้แต่งเต็มเลยสวยร้อนไอ้หนูขึ้นรถต่อลูก